สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของวินนี่นะคะสำหรับใครที่ติดตามช่องของวินนี่มาสักพักก็คงจะคุ้นเคยกับคลิปที่พาเที่ยวรีวิวสถานที่ต่างๆรวมถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเดินทางนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยวินนี่ก็คิดว่าจริงๆแล้วการเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆแต่ยังคงมีเรื่องราวของผู้คนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็เลยคิดว่าอยากจะเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่องโดยการชวนทุกคนมานั่งคุยกันแบบสบายๆในรูปแบบของพอดแคสต์อาจจะมีทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางหรือเรื่องราวที่วินนี่สนใจและก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเพราะบางครั้งเรื่องราวที่น่าสนใจอาจจะไม่ได้อยู่ไกลหรือไกลคนละซีกโลกเลยก็ได้มันอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวเรามากกว่าที่คิดวันนี้วินนี่ก็อยากจะชวนทุกคนลองเดินทางย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อนไปทำความรู้จักกับการเดินทางครั้งสำคัญของผู้คนจำนวนมากมายผู้คนที่จะต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนนั่งเรือข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังดินแดนที่คนจีนสมัยก่อนเรียกว่าหนานหยางมายังประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งจะมีทั้งประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและอีกหลายประเทศสิ่งที่ทำให้วินนี่มีความสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ด้วยวินนี่เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันไม่มากก็น้อยจริงไหมดังนั้นเนี่ยวันนี้วินนี่อยากจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของคนจีนพ้นทะเลกันเรื่องราวของผู้คนธรรมดาที่ตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านด้วยความหวังเพียงอย่างเดียวและการตัดสินใจของพวกเขาในวันนั้นก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวของพวกเราในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเชิญทุกคนย้อนเวลากลับไปในวันนั้นด้วยกันค่ะจากแผ่นดินจีนสู่หนานหยางเรื่องราวของบรรพบุรุษพวกเราช่วงที่1ทำไมคนจีนถึงออกจากบ้านเกิดเอาละหลังจากที่ทุกคนพร้อมแล้วนะคะวินนี่อยากจะชวนทุกคนเนี่ยลองจินตนาการดูนะคะถ้าย้อนเวลากลับไปในเมื่อประมาณ150 ปีถึง200 ปีก่อนโลกในตอนนั้นเนี่ยไม่เหมือนโลกในตอนนี้นะคะเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตแม้แต่จะติดต่อกับครอบครัวที่อยู่ไกลออกไปก็ยังจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะและในช่วงเวลานั้นเองในประเทศจีนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะก็เป็นมหาอำนาจของโลกไปแล้วแต่ในอดีตนั้นน่ะกลับไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนอย่างทุกวันนี้เลยโดยเฉพาะในมณฑลกวางตุ้งและฝูเจี้ยนซึ่งเป็นบ้านเกิดของคนจีนจำนวนมากที่อพยพมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงอากงอาม่าของพวกเราชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นเนี่ยช่างยากลำบากเหลือเกินมีทั้งสงครามฝิ่นกบฏไถ่ผิงความอดอยากและความยากจนประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพื้นที่นาต่างๆก็มีไม่พอทำกินบางบ้านต้องแบ่งข้าวกันกินบางวันมีเนื้อไม่มีข้าวและคนหนุ่มจำนวนมากในสมัยนั้นเริ่มมองหาโอกาสใหม่ในชีวิตช่วงที่2หนานหยางคือดินแดนแห่งความหวังในสายตาของคนจีนสมัยก่อนดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นสยามหรือประเทศไทยในปัจจุบันสิงคโปร์ปีนังมาลากาหรืออินโดนีเซียถูกเรียกขนานนามรวมกันว่าหนานหยางซึ่งแปลตรงตัวว่าทะเลใต้หนานหยางในสายตาของคนจีนยุคนั้นเปรียบเสมือนดินแดนแห่งความหวังเป็นสถานที่ที่หากขยันและอดทนก็จะมีโอกาสสร้างชีวิตใหม่ได้หลายคนจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตนั่นก็คือการจากบ้านจากพ่อแม่จากภรรยาจากลูกและลงเรือเดินทางข้ามทะเลมา
บางคนใช้เวลาหลายสัปดาห์บางคนใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะมาถึงดินแดนแห่งใหม่และไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านอีกหรือไม่หลายคนคิดว่ามาทำงานแค่ไม่กี่ปีเก็บเงินให้ได้มากพอแล้วค่อยกลับไปอยู่กับครอบครัวแต่โชคชะตากลับทำให้คนจำนวนมากไม่เคยได้กลับไปเหยียบบ้านเกิดอีกเลยและบ้านหลังใหม่ของพวกเขาก็คือประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียและประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงที่ 3พวกเขาทำอาชีพอะไรกันเมื่อมาถึงหนานหยางแล้วชีวิตไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่ฝันเอาไว้ทุกๆคนเริ่มต้นจากศูนย์เป็นกรรมกรแบกหามที่ท่าเรือเป็นคนงานเหมืองดีบุกเป็นคนลากรถ3 ล้อเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟทำงานในโรงเลื่อยหรือรับจ้างทุกอย่างที่พอจะทำได้เพื่อให้ได้เงินมาบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะไม่ได้มีธุรกิจใหญ่โตมาตั้งแต่แรกแต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือความขยันพวกเขาตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างและทำงานจนถึงพระอาทิตย์ตกบางคนทำงานวันละ14 ชั่วโมงถึง16 ชั่วโมงเพื่อแลกกับค่าแรงเพียงเล็กน้อยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามพวกเขาก็ยังอดทนเพราะยังมีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านและยังมีลูกเมียที่ต้องดูแลช่วงที่ 4จดหมายกับเงินที่ส่งกลับบ้านสิ่งที่ทำให้วินนี่รู้สึกประทับใจมากก็คือแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ไกลบ้านแต่หัวใจของพวกเขาไม่เคยจากบ้านเกิดไปไหนเลยทุกครั้งที่มีเงินเก็บพวกเขาจะส่งกลับไปให้ครอบครัวที่ประเทศจีนในยุคนั้นยังไม่มีธนาคารเหมือนตอนนี้คนจีนจะส่งเงินกลับไปพร้อมจดหมายที่ว่านี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าเฉียวพีที่เขียนด้วยลายมือในบางฉบับเขียนเพียงว่าลูกสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงหรือปีนี้เก็บเงินได้มากขึ้นแล้วบางครั้งเงินที่ส่งกลับไปเนี่ยอาจจะเป็นความหวังของทั้งครอบครัวเลยนะอาจเป็นเงินที่ช่วยให้น้องได้เรียนหนังสือช่วยให้พ่อแม่มีข้าวกินหรือช่วยให้ครอบครัวผ่านช่วงเวลายากลำบากไปได้และประเทศสิงคโปร์ในสมัยนั้นเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางของระบบส่งเงินเฉียวพีนี้ด้วยหญิงจำได้ว่าป้าเคยบอกว่าอากงเคยฝากนาฬิกาเรือนหนึ่งกลับไปให้คุณลุงที่ประเทศจีนเพราะคุณลุงเขียนจดหมายกลับมาบอกว่าเขาอยากจะแต่งภรรยาแต่เขาไม่มีเงินเลยอากงก็เลยส่งนาฬิกาข้อมือกลับไปให้ใช้เป็นสินสอดให้กับคุณลุงในการแต่งภรรยาแต่เมื่อ10 ปีก่อนหญิงพาป้ากลับไปเยี่ยมคุณลุงและไหว้บรรพบุรุษเป็นครั้งแรกป้าก็ถามคุณลุงว่าได้รับนาฬิกาอากงหรือเปล่าคุณลุงบอกว่าไม่ได้รับเลยซึ่งนั่นก็หมายความว่าบางครั้งเนี่ยของที่ฝากไปไม่ว่าจะเป็นของมีค่าเงินหรือจดหมายมันอาจจะตกหล่นไปในที่ใดที่หนึ่งก็ได้เห็นไหมคะว่าความลำบากของคนสมัยก่อนนั้นอ่ะมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนกันช่วงที่ 5จากแรงงานสู่เจ้าของกิจการเมื่อเวลาผ่านไปคนจีนรุ่นแรกจำนวนไม่น้อยเริ่มมีเงินเก็บมากขึ้นจากคนงานธรรมดากลายเป็นเจ้าของร้านเล็กๆเปิดร้านข้าวเปิดร้านยาเปิดร้านทองเปิดร้านโชห่วยหรือเริ่มทำการค้าระหว่างเมืองบางคนซื้อที่ดินสร้างบ้านแต่งงานมีลูกมีหลานแล้วค่อยๆสร้างรากฐานครอบครัวขึ้นมาใหม่จากคนที่เดินทางมาพร้อมกับเสื้อผ้าไม่กี่ตัวพวกเขาสามารถสร้างอนาคตให้ลูกหลานได้และลูกหลานเหล่านั้นก็คือพวกเราในวันนี้นี่เองช่วงที่ 6แล้วพวกเราในฐานะลูกหลานควรทำอย่างไรบางครั้งเราก็มักจะคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าถ้าวันนั้นบรรพบุรุษของเราไม่ได้ตัดสินใจลงเรือออกจากประเทศจีนในวันนั้นชีวิตของพวกเราจะเป็นอย่างไรกันเราจะยังอยู่ประเทศไทยไหมเราจะได้เกิดมาพบผู้คนที่อยู่รอบตัวเราแบบนี้ไหมหรือบางที
ชีวิตของเราอาจจะแตกต่างไปจากนี้โดยสิ้นเชิงก็เป็นได้ ถึงแม้ว่าพวกเราหลายคนเนี่ยอาจจะพูดภาษาจีนไม่ได้แล้วก็ตามบางคนอาจไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอากงอาม่าเกิดที่เมืองไหนโตที่เมืองไหนแต่สิ่งที่บรรพบุรุษส่งต่อให้พวกเราอาจจะไม่ใช่แค่สายเลือดแต่อาจจะเป็นคุณค่าบางอย่างที่ยังคงอยู่ในสายเลือดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขยันความอดทนความกตัญญูความประหยัดและความรับผิดชอบต่อครอบครัวสิ่งเหล่านี้เป็นคุณค่าที่ทำให้คนจีนพ้นทะเลจำนวนมากสามารถสร้างชีวิตจากศูนย์และส่งต่อโอกาสมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานและในฐานะลูกหลานของคนจีนวินนี่คิดว่าเราอาจไม่จำเป็นต้องร่ำรวยเหมือนคนรุ่นก่อนเราอาจไม่จำเป็นต้องมีกิจการใหญ่โตแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเป็นคนดีดูแลครอบครัวกตัญญูต่อผู้มีพระคุณขยันในสิ่งที่เราทำและไม่ลืมความสุขในวันนี้ที่เกิดขึ้นจากการเสียสละของผู้คนรุ่นก่อนช่วงที่ 7เราเรียกตัวเองว่าหัวอี้มาจนถึงตอนนี้นะคะวินนี่เชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่อาจจะเริ่มนึกถึงอากงอาม่ากันแล้วหรือบรรพบุรุษของตัวเองและหลายคนคงจะได้ยินคำว่าหัวเฉียวมาก่อนถูกต้องไหมคะจนคิดว่าตัวเองเนี่ยก็คือหัวเฉียวเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดความหมายของภาษาจีนแล้วก็บรรพบุรุษของเราที่เดินทางออกมาจากประเทศจีนในยุคนั้นพวกท่านต่างหากที่เรียกว่าหัวเฉียวหรือคนจีนพ้นทะเลเพราะพวกเขายังคงคิดถึงบ้านเกิดยังคงส่งเงินกลับบ้านบางคนก็ยังหวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดในประเทศจีนอีกครั้งแต่สำหรับพวกเราที่เกิดที่ประเทศไทยเติบโตประเทศไทยพูดภาษาไทยมีสัญชาติไทยและใช้ชีวิตแบบคนไทยถึงแม้ว่าเราจะมีเชื้อสายจีนแต่ในภาษาจีนเนี่ยจะเรียกพวกเราว่าหัวอี้ซึ่งแปลว่าลูกหลานเชื้อสายจีนฟังดูแล้วเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะเพราะถึงแม้ว่าเราจะมีรากเหง้ามาจากประเทศจีนแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราก็เป็นคนไทยเป็นคนสิงคโปร์เป็นคนมาเลเซียหรือเป็นคนในประเทศที่เราเกิดและเติบโตขึ้นมาเราอาจจะพูดภาษาจีนไม่ได้เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอากงอาม่ามาจากที่เมืองไหนแต่เรื่องราวของบรรพบุรุษของเรายังคงเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเสมอและวันนี้คิดว่าบางทีการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของครอบครัวตัวเองไม่ใช่เพื่อแบ่งแยกว่าเราเป็นคนชาติไหนแต่เพื่อเข้าใจว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหนกันและมีผู้คนจำนวนมากแค่ไหนที่เสียสละเพื่อให้พวกเรามีชีวิตอย่างทุกวันนี้และบางทีการรู้ว่าเรามาจากที่ไหนก็อาจทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นและใช้ชีวิตต่อไปด้วยความกตัญญูและภาคภูมิใจในรากเหง้าของตัวเองเอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่เดินทางย้อนเวลากลับไปพร้อมกับวินนี่ด้วยกันนะคะข้อมูลและรูปภาพที่ให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยก็ค้นหามาจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าใครอยากฟังพี่วินนี่เล่าเรื่องราวแบบนี้อีกก็สามารถกดติดตาม Subscribe ไลค์แล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะจะเป็นกำลังใจให้วินนี่อย่างยิ่งเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย